คอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์การรีแคปนะครับ To Get to Heaven นะครับเด็กชายไม่ไปสวรรค์ EP 4จ้าสี่เราจะบอกว่าไงดีอ่ะพอเราทำรีแคปอะทุกคนอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเนอะสำหรับทุกการตอบรับจริงๆนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนพวกเราน่ารักมากๆเลยอ่ะทุกคนแบบมโอนมาแบบสแกนมาอะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แตงเองนะครับหรือว่าใช่การโอนเงินเข้าเนี่ยครับ QR นี้เนอะโอใช่นได้ครับเลยโอนได้เลยน่ารักมากน่ารักมากจริงแล้วมูลค่า5 บาท10 บาท20 บาทไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอะไรนะคือมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบตายแล้วมีคนโอนมาเอ้ยมันแบบมูลค่าเป็นกำลังใจเนาะไม่ได้มีเนาะคือมันแบบโอ้อืโหแบบคุณมค่าแต่กับพวกแต่ก็เรามันต้องขอขอบมันสูงคุณคนที่หลักร้อยก็มา เอ ใช่อเออเดี๋ยใจฟูวจะหาว่าใจฟูแบบเอ้ยไม่ได้หรือเปล่าได้เขาเรียกว่านะคะเห็นได้ด้วยเขาบอกว่าครับได้ครับใจฟูทุกมูลค่าหนูนะอืใจแต่จริฟูทุกมูลงจริงค่าจ้ะจริงจริง นะครับขอบคุณมากๆจริงๆแล้วขอบคุณมากไปกว่านั้นคือเวลามีอะไรอ่ะแบบการพูดชื่อเราในทุกช่องทางอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากแฮชแท็กชื่อพวกเราด้วยเนอะเราจะได้เข้าไปพูดไปคุยกันครับด้วยนะสาอ้าย EP 4แล้วว่าเหลือแค่2 EPเองเหรอเร็วเนาะเร็วมากแล้วแบบเร็วไม่สงเกินไปสัยเลยว่าทำไมทำ6 EPจะเมียดใช่ไหมละเมียดทำขนาดนี้เชื่อว่าการทำ6 EPนั้นไม่ได้ใช้เวลาน้อยไปกว่าการทำ12ทำเลยตอน EP ถูอืกมใช่มลมอใช่ไหมออฟนพนัเราบสองเราคือละมั่งนะมลมออืมมลมอแม่ละเมียด ไม่ไม่ละเมียดละเมียดเมลามีดโอ้ยเธอทำไมมันดีขนาดนั้นดีแบบตายแล้วดีดีเบอร์ไม่รู้ว่าอันนี้ขอชวนคุยหน่อยเพราะว่าพี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบว่าน้ำพุของวัยเยาว์มันมีเรื่องราวกับอะไรของคริสเตียนไหมนะหรือว่าเป็นแค่แบบศาสนาเก่าที่เป็นพวกของแบบพวกซูสพวกอะไรพวกนี้นะพวกกรีกโรมันนะเพราะว่าคือส่วนตัวชอบตอนที่ฉีดน้ำกันอะ มันจะอืมจะอืมจะจะพูขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วทำไมคำว่าน้ำพุแห่งวัยเยาว์มันเข้ามาในหัวอะไรอย่างเงี้ยนกออกปาตอนซีนนั้นน่ะเพราะว่าในขณะภาพความทรงจำของเราในตอนนั้นน่ะมันเป็นคือเรารู้ว่าเด็ก2 คนเนี่ยเขามีซัมติงอะไรกันแล้วนึกออกไหมแล้วเขามีจะบอกว่าไงเนี่ยเขามีปฏิคำว่ามี สัมพันธ์ something ไม่ได้หมายถึง ไม่ something ไม่ไม่ something นะเป็นปฏิสัมพันธ์ของหัวใจกันแล้วว่าแบบว่าอ่าเขาแบบเขาชอบกันเขารับลูกกันเขาจูบกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันดูเรารู้สึกแบบอุ้ยตายแล้วมันเรารู้ว่าเขามีเขาแล้วมันเหมือนประติมากรรมนะที่มันแบบว่ามือซ้อนกันตั้นดิ้นแล้วก็แบบน้ำพุก็พุ่งขึ้นเลยอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วมันดีจังเลยดีจังเลย Fountain of Youth เหรอ ใช่Youth ใช่ Fast and Furious แล้วดันมันมาจบตอนที่เป็น Waterfall ด้วยไงนึกออกปะนอกเหนือจากตอนที่เป็น Fountain แล้วมันก็มาเป็นซีนของ Waterfall ด้วยอ่ะก็เลยไม่รู้เลยว่าแบบแล้วการแบบว่าเหมือนแบบที่สาดน้ำแล้วเหมือนแบบก็เหมือนล้างบาปงานอะไรอย่างเงี้ยเราโอ้ตายละมันมันใช่ไหมนะกับกับคำมันอาจจะไม่ใช่Fountain of Youth มันไม่ใช่แบบล้างบาปเนอะแต่ว่ามันเป็นการคืนวัยเยาว์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ไอตัวเนี้ยไอตัวภาพที่ represent เนี่ยมันคือ represent ของวัยเยาว์หรือเปล่าวัยเยาว์ที่พี่หมายถึงคือการที่แบบว่าสนุกสนานเต็มที่มีความสุขกับสิ่งตรงหน้าอืมแล้วก็เนี่ยมันดูแบบว่าดูพรุ่งพล่านอ่ะนึกออกมามันดูแบบนี่ขนาดในโรงเรียนเนาะในโรงเรียนว่ะในโบสถ์เนาะอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่รู้จะพูดอย่างไรมันดูรู้สึกแบบ ช่ำใจก็ช่ำใจนะอีกใจหนึ่งก็แบบว่าหนูใครจะเห็นไหมลูกเรื่องของปะเอออะไรอย่างเงี้ยเออจังหวะมันก็นั้นไม่สนแล้วจ้ะลูกจัดไปสิลูก ก็เข้าใจได้ว่าเขาคงไม่สนหรอกอะไรอย่างงี้แต่โอ้โหคุณพ่อเจ้าขาโอ้ยพูดข้ามประเด็นอ่ะโอ้อ่ะ ใครจะพูดเรื่องอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวพอถึงเรื่องเวลาของแบบแฟมิลี่แล้วก็เดี๋ยวครอบครัวแล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้าประเด็นต่อไปของฉันละกันนี่กลายเป็นจ้ะชิ้นยิ่งแต่ครอบครัวเลยนะเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเข้าใจมากเลยว่าทำไมบาสถึงที่ชอบเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมแบบว่ามีความสุขตั้งแต่มีแทนรักเข้ามาในชีวิตแบบชอบคนที่ดาร์กขนาดนี้จริงๆทำไมถึงแบบว่า
มันเป็นเหตุผลที่เพียงพอที่จะสนับสนุนว่าทำไมคนคนหนึ่งหันหลังให้กับพระเจ้าอ่ะให้กับความเชื่อต่างๆนานาอย่างเงี้ยเขาใส่มาแบบว่าเออมันให้คำตอบกับเราอะเนาะแต่ว่ามันแบบอืมอย่างที่ปอนว่านะวันนี้อีพีนี้มันเกี่ยวกับโอยน้ำสารพัดน้ำเลยจบที่เลือดไบเบิลที่มันเปื้อนเลือดต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหมันแบบโอ้ยอืม มีความหนักหน่วงมากสิ่งจริที่เขาผ่างนมาแล้วส่วนหนึ่งก็แบบว่านะเพื่อที่จะว่าตอนเนี้ยมันมีความสุขแล้วนะความสุขของเขาก็เป็นพุ่งขึ้นไปสุดๆเนี่ยมันเพราะอะไรสิ่งที่เขาขาดแล้วเขาได้เราได้รับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เจอคนที่เหมือนกับอืมเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่หลงทางเหมือนกันที่แรกว่าคิดว่าเขาไม่ได้หลงทางแต่จริงๆเขาเป็นคนที่หลงทางเหมือนกันแล้วก็มันเติมเต็มกันและกันอะไรเงี้ยท้องฟ้าของเขาสดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่ได้เจอคนคนนี้ยอืม นิดก่อนเบาๆแต่นิดคนอื่นต่อจ้ะด้วยความขี้เกียจไง ป๊อปนะป๊อปอะสงสัยมานานแล้วตั้งแต่ EP แรกจนถึงเนี่ยแหละมาได้คำตอบ EP นี้ว่าทำไมเขาอมเขียววะทำไมอืมถึงเลือกโทนสีนี้เพราะมันแบบแต่มันไม่ได้เป็นเขียวแบบเขียวสยองนะแต่มันเป็นเขียวที่แบบเกินฟ้าไปนิดนึงแล้วมันเหงาอ่ะ อืมคือมันบรรยากาศมันโคตรเหงาเลยวะคือรู้สึกแบบมันมีความโหยหาใช่เราอืเห็นแพชมชั่นของเด็กสองคนที่เขาหลงรักกันมากๆแต่มันมีกำแพงกั้นแต่มันมากกว่านั้นจนวันเนี้ยมันได้คำตอบว่าเฮ้ยมันคือความขาดที่มันแบบเด็กควรจะได้รับอะแล้วมันสร้างให้เขาขึ้นมาโหยหาใครสักคนที่มันไม่รู้มันจะไว้สำหรับพิง ล้มตัวลงก็ไม่ใช่แต่มันใครสักคนที่ทำให้เขาไม่เหงาอ่ะใครสักคนที่มันไม่ได้เติมเต็มคำว่าครอบครัวด้วยนะแต่บรรยากาศของแบบคือที่ป๊อปเคยเล่าให้ฟังนะเพราะเคยอยู่โรงเรียนประจำเนาะไอ้ความเหงาของการอยู่ไกลบ้านอ่ะมันจะมีอารมณ์หนึ่งที่แบบเหงาว่ะแต่มันอยู่ได้นะแต่มันไม่ไปไหน อืมเออแล้วมันคือเหงาสีเขียวนี้แหละมานั่งนึกแล้วแบบมานั่งนึกว่ะเราก็เคยดูโมเมนต์แบบนั่งดูหนังพร้อมกันกับเพื่อนแบบว่าแบบนี้เว้ยผ้าห่มแบบว่าลากกันไปลากกันมาก็แบบนี้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันการใช้สีของเรื่องเนี้ยมันได้หมดเลยอะสีไม่มีความสีไม่ได้ฉ่ำนะเขียวก็ไม่ได้เขียวเข้มปิดใช่ปะมันเป็นเขียวอมฟ้า ส้มก็อมเหลืองอย่างเงี้ยแล้วสังเกตสีเสื้อตัวละครไหมตอนแรกอ่ะบาสเขาใส่สีแดงใช่ปะแทนรักครับไทยรักใส่สีแดอืมงแค่รักแล้วบาสจะสีเขียวอืมเออแต่วันเนี้ยบาสมาสีฟ้าแหละแบบน้ำเงินใช่น้ำเงินน้ำเงินเอออืมน้ำเงินละมันเริ่มแบบมันเริ่มมีใครสักคนที่เรียกว่าอะไรนี่เป็นน้ำชโลมหัวใจอ่ะพูดไม่ถูกมัน เฮ้ยละเมียดทำอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงมันแม้กระทั่งเป็นคำพูดเรายังหาคำอธิบายยากเลยอ่ะกับความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าทำไมมันดีขนาดนี้วะแล้วมันเป็นความรู้สึกของตัวละครสองคนที่มันค่อยๆเติบโตทางด้านความรู้สึกที่มีให้กันและเติบโตในความเป็นตัวตนของตัวเองไปด้วยอ่ะทีละนิดทีละนิดอ่ะแบบแล้วมีการตั้งคำถามเช่นเนี่ยถ้าเกิดพ่อแม่ยังอยู่วันนี้จะเป็นแบบนี้ไหมอย่างเงี้ยเออคือแต่ละคนน่ะสร้างคำถามให้แก่กันเพื่อที่จะตัวเองอ่ะได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นเป็นในตัวด้วยอ่ะการหันหลังให้พระเจ้าที่แบบแรงมากประกาศแล้วว่าครอบครัวของตัวบาสจะต้องมีอะไรแน่ๆอ่ะแล้วก็มาเฉลยตรงเนี้ยที่แล้วแรงมากนะ แรงอืมากมด้วยคือมันคือการสูญเสียครอบครัวของของของบาสและแทนลักที่คนหนึ่งจากตายอีกคนหนึ่งก็ตายเหมือนกันแต่ตายด้วยการกระทำของคนในครอบครัวนะและอีกคนหนึงคือถูกพรากออกไปเนี่ยซึ่งคำที่แบบฟังแล้วอึกที่สุดในอีพีนี้ของป๊อปเลยนะพอ
อบาสเล่าให้แทนรักฟังทั้งหมดอ่ะแล้วแทนรักบอกว่ากูจะสวดมนต์ให้แม่มึงนะอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยคนหนึ่งหันหลังให้พระเจ้าอย่างเต็มเล่าเรื่องอย่างเจ็บปวดว่าทำไมพระเจ้าไม่เห็นเขาอะแล้วคนที่เขาสนิทที่สุดอะที่มาเยียวยาหัวใจเขาอะกลับบอกว่าฉันจะสวดขอพระเจ้าให้แม่เธอนะอย่างเงี้ย ไปไม่ถูกเนาะไม่รู้จะเจ็บปวดดีหรือจะดีใจดีแต่มันเห็นความชัดเจนมากเลยอะป๊อปเห็นอย่างเงี้ยป๊อปคิดถึงปลายทางเลยว่าสองคนนี้เป็นเส้นขนานปะวะอือืมมขมเป็นไม้ใช่ไหมกางเขนที่แบบตัดกันแค่จุดเดียวแล้วก็ต้องต่างต่างคนต่างไปปลายทางคนละไปหรือเปล่าเงี้ยซิมโบลิกต่างๆที่ป๊อปชอบก็คือเรื่องของการใช้ไม้กางเขนเข้ามาทุกอีพีนะแต่อย่างอีอืพีมนี้เป็นแบบเนาะอย่างที่เจมส์บอกอ่ะบาสนอนลงไปที่พื้นก็เชียร์ไม้กางเขน โต๊ะที่พ่อนั่งกับเนี่ยตรงโต๊ะที่พ่อฉากแม่ของบาสอ่ะนั่ง3 อันอืมันมเหมือน The Last Supper อย่างเงี้ยอืมอืมมื้อสุดท้ายอย่างเงี้ยแต่ละอย่างที่แบบเป็นมีนิ่งที่ใส่เข้ามาอะคือรายละเอียดมันยิบมากขนาดเราไม่ได้รู้เรื่องของคาทอลิกมากหรือศาสนาคริสต์มากอ่ะแต่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ยผ่านเนื้อเรื่องของตัวละคร2 ตัวเนี้ยโดยที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถูกยัดเยียดนะ เอออืมแต่มันเป็นการตั้งคำถามแล้วเราก็รู้ไปด้วยอย่างตอนต้นอะไรนะคนรักต้องอดทนใช่ป่ะใช่ครับแล้วมันคือความอดทนอะไรอ่ะอดทนให้โดนตีอดทนไม่เลิกเพราะมันจะผิดศีลอดทนต้องคิดถึงพ่อแม่อดทนต้องทำความดีเพื่อที่จะได้ขึ้นไปอยู่สวรรค์กับพ่อแม่ไหมอะไรเงี้ยมันตีความหมายได้หลากหลายมากๆอ่ะซึ่งเราคิดว่ามันเป็นการตีความของไบเบิลด้วยนะเพอปอก็เชื่อว่าแต่ละคนน่ะ ตีความต่างกันแต่ละโบสถ์ก็ตีความต่างกันคือเคยไปนะอยากรู้ก็เคยไปเพื่อนก็เคยเล่าให้เพื่อนฝรั่งอะนะก็จะเล่าให้ฟังว่าทำไมชอบมาโบสถ์นี้เพราะว่าบาเทอร์เขาอธิบายแบบอ่าไบเบิลแล้วรู้สึกใช่อะไรเงี้ยแล้วที่อื่นไม่อธิบายอย่างนี้เหรอก็มันอยู่ที่คนสอนนะเนาะวิชาเดียวกันอะสอนแบบไหนอ่ะแล้วดูสุดท้ายแอปเปิลโดนกัดไม้กางเขนโดนวางพาดทิ้งไว้อย่างเงี้ย โอ้จริงเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ลูกรักของพระเจ้าตามที่เตงบอกกับบาสไปแต่แทนรักเองก็ไม่ได้หมดความศรัทธาในพระเจ้านะใช่ถ้าเราเนี้ยขนาดที่เขาอย่างเงี้ยคือความศรัทธาในพระเจ้าเขาสูงมากไงใช่ใช่ไม่มีอืมความสั่นคลอนเลยจากการที่บาสเล่าให้ฟัอืมงจบว่าเนี่ยแม่ฆ่าพ่อแม่ติดคุกอืมแต่ตัวเองยังสวดขอพระเจ้าให้แม่ของบาสอะไม่สั่นคลอนหรือสักนิดอะอืมความช้ำมันอยู่ตรงความช้ำมันอยู่ตรงที่ใช้เชิงเทียนเนาะ อืมในการด้วยอีกในการฆ่าเนาะเพราะว่าเชิงเทียนมันเป็นพื้นที่สำหรับการใช้จุดแสงบูชาพระไฟเจ้าอ่ะบูชาเออพระเจ้าอ่ะอืแล้วมแล้วกลายมาเป็นการทั้งเพราะว่าอันดับแรกเนาะไบเบิลเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำลายอืมถูกไหมอันที่สองกลายมาเป็นเชิงเทียนมาเป็นอาวุธในการพรากลมหายใจนึกออกปะแล้วอันที่สามก็คือเลือดที่ไหลไปเปื้อนไบเบิลไบเบิลมันแบบโอ้โหตายหาแล้วเล่นจะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยมันดูแล้วมันเอาตรงๆนะซีนนี้มันเป็นมามันมาแป๊บเดียวเนาะแต่มันทำให้แบบออร่ารอบตัวบาสของพวกเราอ่ะมันดูแบบโอ้โห มันดาร์กเนาะมันโทนดาวของแบบคนคนหนึ่งไปเยอะมากแล้วเราก็กลายมาเป็นแบบการเอาใจช่วยตัวละครแบบโดยที่ไม่รู้สาเหตุอะว่าแบบโหลูกผ่านอะไรมาขนาดนี้นึกออกปะเออแบบจะอยู่ได้ยังไงโอ้โหมันเข้มแข็งชิบหายอยู่ยังไงลูกเอ้ยที่แบบผ่านมาได้ขนาดนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยมัน มันสร้างความเห็นอกเห็นใจให้กับตัวละครนะเอาอันเนี้ยเอาตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันที่สร้างความเห็นอกเห็นใจกับตัวละครมันก็
มันก็สร้างความชัดเจนให้กับตัวละครนั้นเหมือนกันอย่างที่ดรบอกถ้าปั้นมาขนาดเนี้ยแล้วยังเชื่อในพระเจ้าอยู่อีกอะตัวละครบาสนี่ถือว่าแบบที่สุดเลยนะแต่แต่ถ้าเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วหันหลังให้พระเจ้าไม่แปลก ไม่แปลกเพราะของแม่เขาชีวิตแม่เขาตอนแบบเอาวเขียวตัวเขียวอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมร้องไห้อย่างเงี้ยถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม้กระทั่งตัวเขาเองที่พ่อที่เป็นคนเคร่งมากๆอ่ะแต่กลับทุบทำร้ายเขาด้วยไบเบิลอ่ะไบเบิลในมืออะที่สำคัญคือพ่อทำลายแม่อืมทั้งที่พระเจ้าสอนให้คนรักกันน่ะอืแต่มคนที่รักที่ข้างตัวที่สุดอ่ะคือรักแบบไหนศรัทธาแบบไหนเชื่อพระเจ้าแบบไหนก่อนเอออันนี้มันก็น่ากลัวเนอะน่ากลัวมากๆสุดๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งเรามองอีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นการตั้งคำถามแต่แหละว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วคริสต์มันก็มีหลายนิกายนะจริงๆแล้วว่าเนี่อืยเพราะว่ามอย่างพูดง่ายๆว่าลัทธิในนิกายของอังกฤษนะที่ตั้งโดยเฮนรี่ที่8อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าสาเหตุที่เนื่องจากหย่าไม่ได้อืมเป็นนึกตัวที่พูดเมื่อกี้ที่บอกว่าเนี่ยแม่ต้องทนอยู่กับพ่อเพราะว่าหย่าไม่ได้ความหย่ามันเป็นการผิดบาปจริงๆแล้วมันจะมีคริสต์บางนิกายที่สามารถที่จะก็หย่าได้อะ เพราะท่านก็ไม่ยอมอ่ะเฮนรี่ที่8ก็ไม่ยอมในเมื่อพระเอิญตาปาใช่ไหมไม่ยอมให้แบบหย่ากันใช่ไหมฉันก็ตั้งนิกายของฉันต้องไปเองโจเซฟอิงนิกายของเลนใช่ไหมริชเกิร์ดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าเรื่องของคุณนพนัชอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่ามันเป็นการตีความอีกแบบหนึ่งแล้วก็มันคนเป็นเกย์ก็ตามเนี่ยไม่ได้ผิดก็ยังเป็นคนที่ยังอะไรอะอย่างตัวของแทนรักอะก็ยังคือยังพึ่งพระเจ้ายังมีศรัทธาต่อพระเจ้าได้อืมในขณะที่แคทอลิกจริงๆอะที่เคร่งมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่สอดคล้องกับวิถีแล้วก็การเรื่องของแต่ละคความเชื่อนเนี่ยเพราะว่าดั้งเดิมถ้าเราใช่ไหมอืม อืมเพราะว่าเหมือนกับในอีพีนี้ยเขาจะมีการแบบเน้นย้ำเรื่องการเลือกของตัวละครการใส่ตัวของน้องซีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านี่ตั้งคำถามว่าแล้วตัวของเราสิ่งที่ตัวเองเลือกอะต้องมั่นใจแล้วก็ยืนยันสิ่งที่ตัวเองเลือกสิ่งที่ตัวเองรักกันต้องตรงเนี้ยมันเป็นไกด์ไลน์บอกมาว่าซีเขาเลือกอะไรอ่ะคนเนี้ยตัวละครของพี่คนเนี้ยคนอื่นบ้างจ้ะอืมไม่รู้ดิวันนี้ผมดูโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าคุณน็อปเขาชัดเจนอะในการที่จะสร้างซีรีส์ที่มันเป็น coming of age แต่ว่าเป็นเบสของแบบเอาความเป็นคริสตศาสนามาครอบตรงนี้เนาะแล้วมาเห็นในชัดที่ทุกครั้งที่อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ทั้งหมดเลยว่าที่เราแทรกกันไปนู่นนี่นี่แบบคือเขาตั้งคำถามตลอดเวลาโดยให้ตัวบาสซะส่วนใหญ่ด้วยเป็นคนแทงเรื่องเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เลยกลายว่า มันดีไงเพราะว่าหนึ่งมันพอมันอยู่ในปากตัวละครหลักแล้วมันคำถามนั้นแต่ละคำถามมันแล้วต้องตอบโดยตัวละครหลักตัวมันทำให้รู้สึกว่าเรื่องมันเดินเรื่องด้วยตัวละครหลักจริงๆแล้วก็มันเติบโตไปพร้อมกันกับ conversation แม้กระทั่งว่าคำถามต่างๆเนี่ยมันเติบโตพร้อมตัวละครไปเลยแล้วเราด้วยที่ได้เรียนรู้ไปกับสองคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วด้วยแบบแล้วยิ่งชอบด้วยการที่แบบบางซีนเขาใช้เนอะที่เราเห็นกันที่แบบตัดซีนภาพมาช่วยในการขยายอารมณ์ของตัวละครอย่างตอนที่อยู่ในห้องสมุดเนาะกับมาสเตอร์ภาคอะไรเงี้ย เราไทยรักได้พูดแล้วแหละว่าเริ่มหวั่นไหวเริ่มมีนู่นมีแต่ว่ายิ่งตัดไปที่ภาพของบาสในสนามบอลอ่ะมันกลายว่ามันยิ่งส่งอารมณ์ของตัวละครทั้งคู่ว่าอีกคนนึงก็รู้สึกอย่างนี้แบบคือพอได้ยินแค่คำได้ยินแค่แบบว่าเลือกพระเจ้าอ่ะไอ้บาสก็ไม่ไหวละอืมแล้วมันยิ่งกับสอดคล้องกับสิ่งที่ไทยรักพูดเรื่องหวั่นไหวเนี่ยมันก็กลายว่า แล้วไม่รู้ดิภาพพวกนี้มันสวยมากสวยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแต่ว่ามันเล่าเรื่องได้ค่อนข้างชัดเจนและบวกกับ conversation ที่ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ผมรู้สึกว่าโอ้โหคุณนพนัทค่อนข้างแม่นยำมากๆในการทำอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบแล้วมันทำให้เนื้อเรื่องตัวละครทุกอย่างมันดูสมเหตุสมผลไปหมดเลยอะแล้วมันดูมวลรวมแล้วมันอึดอัดอ่ะคือเลยจริงอันนี้คือซีนเนี้ยการที่เอาตัวบาสออกไปเลยแล้วไปอยู่ที่สนามบอๆอืลก็มเวิร์กกับใช่การแค่อินเสิร์ตภาพเข้ามาแล้วเท้าเปล่าถ้าใส่อืมรองเท้าจะไม่ฟิลนี้ด้วยนะ ไม่ฟิวไม่ฟิวเออมันแบบดีเทลเล็กๆน้อยๆที่มันแบบ
มันสอดคล้องกันไปหมดอะแบบแค่หวั่นไหวเหรอไปแล้ว ผมเลือกพระเจ้าอย่างเงี้ยเออมันคือแล้วแล้วนั่นก็คืออยู่ในด้านของแบบเหมือนบาสอยู่ในดาร์กไซด์ไปเลยอยู่ในแบบซอกของห้องสมุดอะไรเงี้ยเออแล้วมันอยู่ในและอีกอันหนึเงางที่มืดไปอีกอะไรเงี้ยแล้วซีนแบบถ่ายผ่านกำแพงอะแล้วมามืดอ่าแล้วกลับมาสว่างอย่างเงี้ยคือแบบบาสก็คืออยู่ฝั่งมืดไงแต่พอใช่เดินออกมาเจอแทนลักปุ๊บสว่างอย่างว่าเงี้ยอะไรเงี้ยเออผมชอบการเล่าเรื่องด้วยภาพของคุณออฟมากๆแล้วบวกกับบทที่มันเอื้อต่อชื่อแบบยังไงเนี่ยบทที่มันค่อนข้างเคลียร์กับคาแรคเตอร์ตัวละครอืมทำให้เรารู้สึกว่าละเมียดนะแต่บทมันตรงจุดหมดเลยอะแล้วทุกอย่างมันก็ไปเป็นสเต็ปเลยอะที่มันที่ออฟเขาคุณออฟเขาอยากจะเล่าจริงๆแล้วเราก็เห็นเลยว่ามันเหมือนโรลเลอร์คอสเตอร์นะแต่เป็นโรลเลอร์คอสเตอร์ที่แบบทำด้วยมืออะ อันเนี้ยรถไฟเหาะสวิงเหมือนกันนะอีพีเนี้ยแต่ว่าเป็นรถไฟเหาะที่เราทำด้วยเขาทำด้วยมือเหมือนเขาแกะสลักขึ้นมาแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหเป็นรถไฟเหาะไม้อะพูดง่ายๆมันดูละเมียดมากๆมันดูให้เรารู้สึกว่ามันโลดโผนจริงแต่ว่าโลดโผนด้วยความเร็วที่คงที่แล้วรถแล้วรสมูทถไอเนี่ยแบบไม้อะสมัยก่อนอะเออเคยแต่มันน่ากละแต่มันสมลัวอยู่นะ แต่มันสมูทไง อือะไรอย่างเงี้ยมความได้ว่าความต่อเนื่องของอารมณ์ที่เขาจัดวางไว้อะถึงแม้กระทั่งแบบฉากที่ อ่าบ้านบาสที่เล่าเรื่องอดีตที่บ้านคือมันเจ็บมากนะมันดาร์กมากๆเลยแต่มันก็ถูกโยงต่อด้วยฉากน้ำตกซึ่งค่อนข้างจะหวานแต่เป็นหวานแบบหวานปนขมแต่ว่ามันสามารถเอาไปด้วยกันได้อะทั้งๆที่มันเป็นซีนต่อเนื่องทั้งๆเพราะด้วยบทสนทนาด้วยบทของถ้าจำไม่ผิดบาสจะพูดขึ้นมาเหมือนแบบช่างมันเถอะชีวิตมันแบบมันเลวร้ายไปแล้วอ่ะนี่คือมันเหมือนมันมีการแบบตัดอารมณ์ด้วยตรงนี้แล้วมันก็พลิกไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมว่ามันเป็นวิธีการที่ค่อนข้างดีกับเรื่องนี้เลยอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเมื่อกี้ทุกคนดาร์กหมดเลยนะดาร์กไปเลยอ่ะแล้วแทนรักก็จะเข้าไปแทนรักก็จะช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันได้แค่ปลอบถ้าเกิดตัวบาสยังดิ่งอยู่แต่บาสเลือกที่จะใช้เบี่ยงอารมณ์ไปโดยการที่บอกว่าเฮ้ยเราออกมาเที่ยวด้วยกันครั้งแรกไม่ควรจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาในบทที่มันก่อนหน้านี้ซีนคัดอะมันค่อนข้างดาร์ก แล้วกลับมาเป็นซีนเนี้ยซึ่งเป็นซีนน้ำตกซึ่งมันก็หวานจริงๆเนอะโดยเฉพาะเกลียดมากตอนที่แบบโอ้โหเปลือกทั้งคู่แล้วมองกันโอ้ยก่อนที่จะถอดสร้อยนั้นน่ะโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ตอนจะถอดตอนเลยถอดเสื้อออกหมดแล้วเหลือแค่สร้อยอ่ะถอไม่ได้ดไม่ถเลอดอ่ะยมันคือคำตอบสุดท้ายแล้วนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ไม่แล้วเจมินายหล่อมากใช่ที่เป็นแบบแล้วเป็นภาพแบบเหมือนพลายน้ำเนาะจะมันค่อนจะมีเงาอยู่ถูกไหมส่วนไปส่วน แล้วแรงนะครับแรส่วนงมากส่วนแทนรักนั้นก็คือแบบมองไปที่สร้อยเนาะมองต่ำลงอ่ะแล้วก็ขึ้นเงยขึ้นมาแล้ว close up แล้วเปียกอุ๊นั่นก็หล่ออีก ตัวก็หล่อมากเช่นกันทั้งคู่ แล้วอยากเป็นกินนารีในบ่อนั่นจังเลย แรงอยากมากดูกินนาไม่แล้วรีว่ะคือแบบว่าเวลาถ่ายเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์อ่อนไหวพริ้วไหวแล้วมันมีน้ำมาด้วยมันจะเสริใช่มความมันจึงเสริมอารมณ์เออความละเมียดความละลื่นความพลิ้วของอารมณ์ที่มันไหลไปอ่ะแต่สุดแล้วท้ายเขาก็เลือกไปจูบหลังน้ำตกเพอืราะมันยังเปิดเผมยไม่ได้อยู่ดีอะใชเนาะแม้่จะเปิดแต่ก็ปิดก็ซ่อนอยู่ดีมีม่านน้ำถึงหน้าอือยู่ดีอะมอืมคือดีโลเทเคชั่นที่ลเนาะจูบแม้ถูกกระทั่งแบบตอใช่นจบอย่างเงี้ยแทนที่จะตอนต่อไปอ่ะหน้าถัดไปอย่างเงี้ยมันเหมือนอ่านไบเบิลทีละหน้าทีละหน้าอยู่เนี่ยมันคือการเจ็ดตอนดีไซน์อืม อืมอยากชวนทุกคนคุยจังก็เลยมาดีป่าเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องไหนจ๊ะอะไรนะด็อกเตอร์อะไรนะอะไร เบียร์จบถึงก่อน ไม่อยากชวนทุกคนคุยจังเลยเรื่องนี้ Brother ภาครู้ไหมผมว่าอ๋อรู้อ๋อดูคิดว่ารู้เรียบแล้วรู้รัดเดอร์ปาแล้วรู้เพราะอะไร เพราะตัวเองก็เป็นเพราะแรตัวเองก็งหวั่นไหวไม่คืออันเนี้ยตัวเองก็เป็นหมายความว่กำลังจะหมายความว่าเขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาใช่ถูกไหมอืมแล้วเขาน่าจะแล้วเขาก็เห็นทางว่าอุ๊ยอันเนี้ยแม่งเหมือนกูเลยอะไรอย่างเงี้ยป่ะเพราะว่าวิธีการมองของบัตเตอร์ภาคเนอะมันอืมเหมือนแบบตายห่าละกูเจอเด็กที่เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกูเลยวะอะไรเงี้ยไหมรู้สึกใช่ไหมและที่สำคัญที่สุดไม่ได้อะ จับผิดนะอารมณ์ไม่ได้จับผิดเมื่อไม่กี้ได้ละไม่ได้คือแต่ว่าจับผิที่ไม่ได้จับดแค่ผิด
แล้วอันเนี้ยนอกเหนือจากไม่ได้จับผิดแล้วเนี่ยยังอยากช่วยด้วย ใช่ เพราะว่าถ้า ใช่ ไม่อยากช่วยเขาไม่น่าจะตั้งคำถามนี้ แล้วโดยที่ใช้ทุกคนให้ไปเก็บหนังสือ ถูก ในช่วงเวลาแล้วก็ทามมิ่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลย อันเนี้ยคือเลยอยากชวนคิดว่าแบบว่าเขาเราไม่ได้คิดไปคนเดียวเนาะเพราะว่าพวกเราคิดเหมือนกันเนาะ น่าจะผ่านมา ต สั อ ก น พั เดิ ก น เดียว ออก กัน จากประตูไปแล้วหันมามองก็ชัด เนาะ เจ ชั น ดเจน อืม แล้วแต่ว่าที่คำว่าช่วยคือตอนที่คุยมันมีประโยคนึงที่เป็นคีย์เวิร์ดเหมือนกับ มันไม่ผิดแบบคือจำประโยคนั้นไม่ได้แต่เหมือนกับว่าให้ดูอารมณ์ตัวเองหรือให้ ประโยคสุดท้ายที่พูดถึงว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นความคาดหวังอะไรสักอย่างด้วยมั้ สั ย กอย่างประมาณ อะ นึ ไรง เงี้ย มันจะ แล้ว มี ก็ บทที่กับตัวแทนรักกับ2 คนนะใน EP เนี้ยมาสเตอร์ภาคกับน้องซีชื่ออะไรนะ โจ คุณพี่อะไรนะ โจ ตัวเนี้ย2 คนเนี้ยที่แบบว่าทำให้ตัวของ คือคนที่ยังลังเลไม่แน่ใจมันคือตัวแทนรักนะบาส ถู ดู ก แล้ว ถู ก็ ก ช ถู อก บอะไร ถูก เป็นยังไงจะพุ่งไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ อื ยแต่ ม ตัวของแทนรักต่างหากที่ยังแบบสับสนอยู่ถึงแม้ว่า จะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าอะไรไม่ใช่ลูกรักพระเจ้าแล้วแต่ก็ยังมีความสับสนอะไรยังถูกยังผิดยังมีการแบบเวทตั้งคำถามอยู่ตัวละครตัวเนี้ย แล้วตัวแทนอย่างจังโจอย่างเงี้ย ที่น้องซีมันเล่นเนี่ยโอ้โหเคลียร์คัดชัดเจนมากเลยเนาะ เนาะนะ ออก มา มา นิด นิด เดียว เดียว นะ สั่นสะท้านไปหมดเลยเนาะคีย์เวิร์ดครบ เล่นเต็มแบบโอ้โหตายห่าซึ่งอันเนี้ยอันนี้พี่บอกตามตรงนะพี่ขอรีแพร์หน่อย อืม ส่วนตัวอันเนี้ยไม่ได้มานานแล้วรีแพร์ดูน้องซีเล่น ดูโฟร์ดูเจมินายเล่น แต่บัตเตอร์ภาคเอาตรงๆนะ ส่วนตัวพี่นะ คือพลังมันควรจะเป็นพลังของความเป็นพี่ชายเนาะพลังของประสบการณ์ที่มาก่อนแล้วเอามาเล่าสู่แล้วก็เหมือนกับชี้แนะแนวทางรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยวิธีการเล่นน่ะ มันยังไม่สามารถคลุมการแสดงของของโฟร์ธได้เข้าใจพี่ไหม เข้าใจ คือพี่ เข้าใจ ก็เลยรู้สึกแบบผู้ตายหาแล้วแบบ คือถ้ามีลูกเก่ากว่านี้อีกสักหน่อย มัน ถ้า จะ มีลูกเก่ากว่านี้สักหน่อย มันคือจำได้ไหมที่บอกว่าที่เขาเดินมาปุ๊บแล้วแตะแล้วก็ไปคือซีนนั้นพี่รู้สึกมันเหมือนเข้ามาเพราะบท เดินเข้ามาเพราะบล็อกกิ้งแล้วก็เป็นท่าที่ลีฟเอาไว้แบบตามแบบบรีฟคือคือไม่ผิดนะครับพี่ไบร์ทไม่ผิดเลย พี่ไบร์ททำได้ตามบรีฟเลย แต่ว่าในความที่พี่ไบร์ททำได้ตามบรีฟเนี่ย ในความละเอียดของจะบอกว่าไงดี เช่นคำตอบที่บอกว่า มันกูรู้มันยากอะไรเงี้ยไอ้คำว่ารู้แล้วมันยากมันรู้ว่าอะไร แล้วมันยากอย่างไรเราไม่เห็น เราไม่เห็นความยาก แต่เพียงแค่อย่างโจพูดแค่ว่าอุยมึงมันเงียบ เงียบจนเนี่ยเพราะว่าลองเทียบคำเนาะเห็นไหมคือมันคำว่ายากกับคำว่าเงียบเราเห็นคำไหนมากกว่า เห็นที่หมายถึงว่าเห็นสภาวะของอารมณ์และบริบทของตัวละครตรงไหนมากกว่าดร.เชิญครับ แต่เพราะว่าพี่ปอนแบบเป็นการล่วงเกินหนูไม่ยอมหนูยอมไม่ได้วันนี้หนูจะแบบว่า อ่า นะ อ่า เป็นแฟนมาสเตอร์ยอมไม่ได้ เริ่ม ก็ เหร รู้ อ สึกว่าคิดว่าตัวมาสเตอร์ภาคเองอาจจะไม่มีความมั่นใจที่สูงเท่ากับ เท่า โจ กับ ความมั่นใจตัวเองความมั่นใจตัวเองยัง คิด สั่น ว่า อ จาก ยู่ถูกไหม ยังสั้นอยู่ อย่างประเด็นที่พี่ปอนเรสมาทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มั่นใจ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะคอนเฟิร์มสิ่งที่ตัวเองเลือกได้ดีเท่ากับพี่โจ โจ พี่โจโป๊ะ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 รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ตัวเขาเองตัวมาสเตอร์ภาคเองก็พูดนะว่าพี่โจเองก็เป็นทุกอย่างนะ อืม และท้ายสุดคนที่ไม่ได้ทำตามที่สิ่งที่คนอื่นเขาคาดหวังด้วย หลุดจากสิ่งที่เขาคาดหวังด้วยเลยคิดว่ามาสเตอร์ภาคเองก็อาจจะว่าความมั่นใจหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เท่ากับพี่โจโอเคนะ เข้าข้างสุดฤทธิ์ เข้า ดี ข้าง เฟน สุดฤทธิ์ สุด ดีเฟนซ์สุด ๆทนายหน้าหอ ไม่พี่เอาตรงๆนะ หรอเป็นทนายหน้าหอเหรอของคุณใหญ่เหรอ นั่นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อย่างนี้คือจริงๆแล้วพี่รู้สึกว่าการแสดงของไบร์ทดีแล้วนะ แต่พอดีไปเจอกับเวลแบบ นั่นแหละ อย่างที่บอก อืม โอ้โหวิธีการดึงแล้วเข้าไปเล่นในมิติที่มันซับซ้อนแล้วก็ลึกอะไรอย่างเงี้ย
คือมันทำให้เห็นนะเอาอันนี้บอกตามตรงนะพอพอวิธีการเล่นที่น้ำหนักมันมาแล้วมันไม่เท่ากันนะมันเห็นชัดมันเห็นชัดแบบเห็นได้ชัดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอมันเห็นแบบนั้นปุ๊บอะน้ำหนักของตัวละครเอาใหม่น้ำหนักของบทที่ตัวละครต้องการสื่ออะมันก็เลยดูเบา อืมน้ำหนักมันไม่เท่ากับการแสดงของตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ผิดมีเวลาให้พัฒนาขึ้นได้แน่นอนแล้วก็รอและคาดหวังมากว่าในผลงานชิ้นต่อไปของพี่ไบร์ทจะได้รับการพัฒนาขึ้นเยอะๆซึ่งอันเนี้ยดีแล้วนะดีแล้วนะต้องพูดก่อนว่าดีแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีมันขึ้นสังเวียนกับรุ่นเฮฟวีเวทในขณะที่ยังเป็นไลท์เวทไงมันก็เลยดูบางไปหน่อยและด้วยความที่มันต่อเนื่องด้วยหมายถึงว่าสภาวะอารมณ์และเหตุผลคัดงานทุกอย่างมันมาจากตั้งแต่โจมาอืมเขาเป็นตัวอืมอืเขามเป็นตัวที่แบบกระตุ้นอ่ะให้แทนรักรู้สึกว่าตกลงยังไงอืม ต่อด้วยแทนรักแล้วก็มาคือพระภาคที่ตรงกลางพอดีไงอืมระหว่างสองคนนี้อ่ะอืมมันก็ในความได้เห็นได้ชัดที่ถูกบอลบอกถูกเข้าใจได้เพราะชอบแล้วก็ชอบตอนที่โจมากับน้องอีกคนเนี่ยที่หัวทองอ่ะอันมันนั้นก็ดูชัดแบ่งพาเจนไปเลยร์ทอ่ะมันดูแบ่งพาร์ทมากอ่ะมันดูแล้วรู้สึกแบบอุยตายห่าละคือคือถ้าเป็นพุทธก็คือทางโลกกับทางธรรมอย่างชัดเจนเลยอ่นะาอืมคือแบบแบ่งเลยอะว่าใครต้องการเดินสายไหนในการแนะแนวอะนึกออกป่ะคืออันใคร นี้มาเป็นอารมณ์แบบพระเจ้ากับเดวิลอีวิลไหม เราต้องบอกหัวว่าเป็นโลทองกธรรมสับกันเลยสิเธออย่างเงี้ยนะมาอีวิลที่ไหนเดวิลที่ไหนจะเรียนมหาวิทยาลัยถ้าอยากเรียนมหาวิทยาลัยมาทั้งพี่อะไรเงี้ยเขาก็ใฝ่เรียนอยู่จะเอาอะไรนี่ไงเป็นอีวิล ก็เนี่ยสี่คนนี้ก็เดวิลนะอยู่ในมหาลัยเหมือนกัน ที่ แรผมงทองมากอ่ะชอบการเก็บรายละเอียดอ่ะผมทองแบบทองคือทองยุคเรานะไม่ใช่ทองปัจจุบันนะใช่ทองแบบทมีองโค้ด้านๆอ่ะใช่เสื้อผ้าต่างๆนานาเพลงเพลงเนี่ยโอ้ทุกเอลิเมนต์คุณนพนันก็เก็บมาละเอียดจริงพูดมากๆผมเดี๋ยวบ้านทองที่บึ้มหรอก เออเดี๋ยวบันบึ้มนะเดี๋ยวบันบึ้มนะ ดูที่ผมทองเหมือนกันว่าเอ๊ะทองมันเป็นประกายที่คิดในรุ่นเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเหตุผลที่ใช้เพลงของพี่ปอเนี่ยนอกเหนือจากเนื้อเพลงที่มันใช่แล้วเป็นเพราะตัวพี่ปอด้วยหรือเปล่า อือันนี้ก็อยากรู้ มอันนี้ก็อยากรู้เช่นกันนะจ๊ะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วมันเพลงเนี้ยโอ้โหเนาะอืขึ้นมมาแล้วมันแบบ มันนอสตาเชียพี่เอาจริงมันแล้วมันหลายๆอย่างมากๆแล้วก็เกลียดการใช้เสียงของโฟร์กับเจมินายมากนะเกลียดคือใช้คำว่าเกดิลียดใช่ฉันให้2 เต็ม 10ช่องเสียงของโฟร์และเจมินายที่เอามาเล่นตัวแทนรักกับบาสนั้นแบบทำได้ไงวะเอคือห่ออเอ้ยเล่นช่องเสีดีไซน์ยงอะไรก็ดีไซน์ก็ดีกับเสียงฮะคือแบบอีกนิดเดียวจะไม่เหมือนคนธรรมดาพูดแล้วอะใช่คืออีกนิดนึงนะถ้าเกิดเกินไปอีกนิดนึงปุ๊บนะจะดูไม่ธรรมชาติทันทีแล้วจะไม่ได้ยินด้วยใช่จะไม่ชัดเสียงมันจะไม่เคลียร์ชัดแล้วจังหวะกาเอาตรงรพูดที่มันเนิบขนาดนั้นเว้นวรรคขนาดนั้นน่ะแล้วมันดูธรรมชาติได้ยังไงวะอือย่างเงี้ยมเออ คือเอาตรงๆนะคืออันเนี้ยมันเป็นเส้นบางมากระหว่างความดัดจริตเอาตรงๆเอาตจริงรงใช่ต้องเข้าใจๆมันเป็นเส้นบางมากเพราะว่ามึงจะมาพูดแบบกระซิบแบบคำปะและอย่างนี้กันคือเราก็รู้ว่า2 ตัวละครเนี้ยมันเปิดเผยไม่ได้ มันโจ่งแจ้งไม่ได้มันยังเป็นมันเป็นแบบว่าแบบ complicated relationship เนี่ยหรอกปะอืมันอะไรไม่ได้เลยเปิดเผยไม่ได้เลย แต่ว่าวิธีการเลือกใช้ช่องเสียง diction ห่วงของคำการทอดน้ำเสียง โอ้โอ้ยยเนี่ยอะไรจะขจะบนาดอกนั้ว่านใช้แต่เสียงโปรมันเป็นการเจกต์พูดไหมอืมถ้าไม่ใช่นักร้องไม่ได้ใช้เสียงโปรเจกต์พูดนะจะได้ยินไม่ชัดทุกคำแบบโปรนี้นะเจกต์โปรเจกต์ยังไงต้องเสียงโปรโปรเจกต์อันนี้เจกต์เลยโปรเจกต์โฟนแน่นอนโปรเจกต์เต็มๆเลยเดี๋ยวโปรเจกต์แน่นอนเทคนิคแบบละครเวทีจัดจ๋าเลยการปล่อยให้ลากยาว เพราะว่าบางคำอ่ะบางบทหรือบางฟาสบางอะไรนะบางประโยคอ่ะประโยชน์ใช้ลมหายใจพูดอ่ะอืมใช้เสียงลมอ่ะแต่ใช่ชัดอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่ตัวละครเขาเล่นก็ตอนเฉพาะเขาเล่นบาสกับแทนรักนะตอนอื่นเองเนี่ยเขาก็ใช้น้ำเสียงที่มันออกแบบดีไซน์มาแล้วอ่ะอืคือมันเป็นมลักษณะของตัวละครว่าใช่เหมือนเขาดีไซน์มาแล้วว่าตัวละครตัวนี้ต้องพูดยังไงเพราะว่าไม่ว่าจะไปพูดกับตัวอื่นก็ตามโอเคจังหวะที่มันแบบโอเคมันอารมณ์มันเนาะที่แบบว่าการเข้าหากันมันจะเป็นน้ำเสียงคนละอย่างแต่ว่าการใช้คำพูดอ่ะ
กับคนอื่นเองก็ตามน้ำเสียงก็ยังเป็นในแบบค ใช่ ล้ายคลึงกับตรงนี้ เป็นการใช้แบบ ดี คือ ไซ สิ่ง น์ ที่ มาแล้ว อย่างที่ได้ทราบมาแล้วของตัวละครตัวนี้ทั้ง อื คู่อะ ม ในขนาดฉากที่โฟร์ที่แทนหลักอะขึ้นเทศอะ อืม ตอนแรกผมนึกว่าคุณพ่ออานนท์นะตอนยังไม่เห็นนะจริงๆด้วยความเสียงมีความคล้ายอยู่ที่บอกจริงๆไม่รู้วันจะขึ้นมาเอา เหมือนกันรู้สึกเหมือนกันรู้สึกเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเวลาเวลาพูดแบบต่อหน้าคนอื่นน่ะความชัดเจนหรือแบบความเกรงมันจะมีเยอะ แต่พอบอกมาพูดแบบนึกออกมามันเลยมันเลยพูดแบบในห้วงคำแบบโอ๊ยตายห่ามันแยกเก่งอะไรกันขนาด โอ้ นี้วะ ไม่คือแบบทุกอย่างทุกอนูของทุกสิ่งที่มาถึงเราอะแสงสีเสียงซีนที่แบบจะสัตว์ยังจะมาแบ่งซีนบีบฉันอีกอย่างเงี้ยอย่างไอ้ตรงมืดกับสว่างอย่างเงี้ยความมืดอีกแล้วยังจะมาเอาโทนขีต่ำมาบีบฉันอีกอย่างเงี้ยโอ๊ยจะกดอะไรขนาดนั้นดีดีรู้สึกแบบหู ลืมหายใจไปหลายช่วงทั้งแล้ว ทั้งที่มันเป็นซีนที่แบบเล่นน้ำกันฉันก็หยุดหายใจ ใช่ ไม่รู้เพราะอะไรเออสองเหมือนแบบคนนี้มันเล่นมหัศมีความรู้สึกเหมืจอนเขาแบรรย์มากบว่าดึงเฟรมแบบว่าช้าลงอ่ะคือเพิ่มสับแบบเหมือนภาพใช่มันเหมือนวิ่งแบบเฟรมเพิ่มเข้าไป1 เฟรมนิดนึงอย่างนี้มาน่าจะด้วยแหละมั้ยผมว่ามันคือความแบบเหมือนแบบทำให้เฟรมมันช้าลงนิดนึงอะเออโอ้ยแล้ววันนี้รุ่นไงวันนี้ไม่รุ่นใหญ่รู้จะบอกไงวันนี้รุ่นใหญ่เป็นไงบ้างจ๊ะอืมอืมเอาตายเลย พี่แตกนะ แต่ เกี่ยวกับพูดถึง บ้านบึ้มมากอีดอกบันเว้ยบึมมากบันบึมจริงมันใช่บึ้มทั้งจริพี่นุ๊กทั้งงพี่ต้อมดีมากดีงาม ดีแบบโอ้โหหน่อยเดียวออกมาหน่อยเดียวแล้วแบบวันเนี้ยเอาตรงๆนะคือสมทบอะแดกขาดเลย ๆอืม อืม ต้องพูดตามตรงแบบหูมาแบบปล่อยพลังแบบบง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 แบบหนึ่งคือมีแอคชั่นสองคือมีเอฟเฟกต์กับเส้นเรื่องมาครบไงนึกออกปะมาแล้วก็คุบทจ้ะบทมีความหมายอ่ะบทมีความหมายอะมันก็ยิ่งแบบโอ้โหมัน ซีนที่ถ่ายบ้านดูดิ เนาะบ้านมันบรรยากาศแบบมไม่ได้เปิดไฟ น่ากลัว ตู้ปลาใหญ่มากนะแต่มีปลาตัวเล็กๆแค่นั้นเแล้วออน้ำเป็นความเขียวแบบเขียวแบบนั้นอะเขียวอมทุกข์อะอืมแล้วก็เขียวเขียวแบบจริงเขียวบาดๆมาเจ็บอะอืมเขียวแบบแผลว่าในใจพูดถึงอะเรื่องของสีเขียวว่าสีเขียวจริงๆมันมีความหมายของคำว่าที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยอยู่นะ อืม illness นะ อืม illness อะไรต่างๆนานาเนี่ยความป่วยไข้ความทุกข์ระทมอะไรอย่างเงี้ยสีเขียวอืม คือมันจะฟ้ามันเศร้าแต่เขียวมันเจ็บอะเนาะอืมเอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ไหมทุกคนตอนแรกจะพูดกันใช่บอกกันแบบว่าเอาตรงๆนะขออนุญาตบอกเบื้องหลังก่อนว่าตอนแรกวันนี้รีแคปแป๊บเดียวพอขอใช่รีแคปแป๊บเดียวพอเพราะวันนี้เราอัดกันค่อนเพราะว่าข้างดึกตีดม สองแล้วใช่ไหม สองแล้วค่ะตีสองแล้วค่ะทุกคนค่ะแต่ในที่สุดก็มายาวเลยลากยาวจนได้ แต่ว่าวันนี้อาจจะแบบว่าจับประเด็นกันเบาๆแล้วกันอันนต้องคุยกันตามตรงนะครับเดี๋ยวเราไปจับประเด็นกันครั้งหน้าเพราะว่าเรามีนัดเจอกันกับคุณนพนาศนะคะคุณนพ Hello นาศ ทุกคนเจ้าของรางวัล Golden ก็ได้ Globe กรอบ Award อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะโดนเชือด อ่าเออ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 ฝากคำถามกันมาได้นะครับถามไม่ถามอีกเรื่องหนึ่งนะครับพูดก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือการสนับสนุนจากทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนแล้วก็โอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้นะครับการกด subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงการกดกระดิ่งรู้ก่อนนี่ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนการพูดการคุยกันในแพลตฟอร์มอื่นๆใดๆอย่างเงี้ยฝากติดแฮชแท็กปักทีชาแนลด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทั้งแบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะครับขอบคุณ JMTV ด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ที่มันทำให้เราได้แบบมาพูดมาคุยกันนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่มีอาการปวดหัวไมเกรนหรือว่ามีเพื่อนก็แนะนำได้นะครับกับเอ็กซ์ตรีนนะครับสามารถสั่งซื้อได้ผ่านลิงก์
ลิงก์ภายใต้คลิปนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเอาละครับวันนี้พวกเราสี่คน หรือแปะมาหลายคลิปอะ วันนี้พวกเราสี่คนลาแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้านะครับสวัสดีครั ส บ วัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครฟังจนจบขอบคุณมากนะคะ